สวัสดีค่ะพบกับนี้ในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำพิซซ่าบอมค่ะปกติพิซซ่าที่เราทานกันเราจะเป็นถาดกลมใช่ไหมคะวันนี้ถ้าสมมุติว่านี่จะแนะนำวิธีการสำหรับคุณแม่ๆที่จะทำของว่างไปโรงเรียนลูกนะคะเราจะทำพิซซ่าเป็นบันค่ะเป็นกลมๆนะคะเพื่อที่เราจะได้เสิร์ฟแขกแต่ละคนได้ส่วนตัวแต่ละคนหยิบได้เลยข้างในจะมีเปปเปอโรนีแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะชวนลูกๆมาทำก็ได้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของพิซซ่าบอมค่ะมีแป้งอเนกประสงค์น้ำอุ่นค่ะยีสต์เกลือเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่2กันค่ะส่วนผสมที่2ค่ะเราก็จะมีเปปเปอโรนีมอสซาเรลล่าชีสที่หั่นเป็นลูกเต๋านะคะเนยละลายค่ะพาร์เมซานชีสอิตาเลียนซีซันค่ะแล้วก็กระเทียมค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูการทำพิซซ่าบอมกันค่ะเริ่มจากการใส่แป้งอเนกประสงค์นะคะยีสต์ค่ะใส่เกลือแยกกันไว้นะคะเพราะว่ามันไม่ชอบกันน้ำอุ่นค่ะผสมส่วนเปียกกับส่วนแห้งให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะนวดประมาณ10นาทีหรือจนกว่ามันจะเป็นขึงออกมาเป็นแผ่นฟิล์มใสๆนะคะเขาเรียกว่า window pane paste ค่ะแล้วก็จะพักแป้งประมาณ40นาทีถึง50นาทีหลังจากนั้นเราก็จะมายัดไส้กันค่ะเราก็จะนวดแป้งไปประมาณ10นาทีนะคะหรือจนกว่าแป้งมันจะเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะแล้วเราจะพักแป้งไว้ค่ะใส่โบว์แล้วก็คลุมผ้าชุบน้ำปิดเอาไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งหรือจนกว่ามันจะขึ้นมาเป็น2เท่าค่ะตอนนี้โดของเราก็พร้อมที่จะปั้นเป็นก้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาโดออกมาค่ะจะโรยแป้งหรือไม่โรยแป้งก็ได้นะคะโดมันไม่ค่อยติดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้เป็น loose sausage นะคะจะเป็นไส้กรอกที่ไม่แน่นมากสำหรับแบ่งแป้งให้เป็นก้อนๆโอเคเราก็จะพักแป้งแป๊บนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันทีนี้เรามาดูส่วนผสมที่เราจะทาหน้าขนมปังกันค่ะพิซซ่าบอมเราจะใช้อิตาเลียนซีซันนิ่งนะคะใส่ลงไปในเนยที่ละลายค่ะใส่กระเทียมเข้าไปค่ะแล้วก็เกลือพริกไทยนิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนปั้นขนมปังแล้วเดี๋ยวเรามาทาข้างหน้ากันค่ะทีนี้เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสูตรนี้น่าจะได้ประมาณ16ก้อนนะคะเดี๋ยวเราปั้นก้อนกันนะคะเริ่มจากการดึงแป้งออกอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงกลับเข้ามาตรงกลางค่ะเป็นการไล่ลมแป้งนะคะที่โดค่อยๆเอามือแผ่แป้งออกไปค่ะให้มันเป็นพิซซ่าเบาๆจะใช้ตาชั่งวัดให้แต่ละก้อนมันเท่ากันก็ได้นะคะแล้วก็แปะเปปเปอโรนีเข้าไปเลยค่ะมอสซาเรลล่าชีสนะคะแล้วก็รวบมันกลับเข้ามาตรงกลางเดี๋ยวเราทำแป้งทั้งหมดแล้วนะคะปั้นเป็นก้อนหมดแล้วเดี๋ยวเราจะอุ่นเตาอบที่อุณหภูมิ190องศาค่ะไฟบนล่างค่ะเราจะอบที่อุณหภูมิ190องศานะคะประมาณ 15-20 นาทีแล้วแต่ขนาดของก้อนที่เราปั้นนะคะไฟบนล่างค่ะก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะพักแป้งสักประมาณ20นาทีค่ะครึ่งชั่วโมงก็ได้รอเตาอบให้ร้อนนะคะก็ใช้ได้อันนี้นี่ชวนลูกๆมาทำได้นะคะลูกทำได้สนุกเด็กๆชอบทำค่ะเวลาทำปาร์ตี้พิซซ่าที่บ้านก็จะใช้อันนี้ดอกเด็กนะคะให้เด็กนวดแป้งไปค่ะปั้นไปค่ะแล้วเราก็โรยด้วยพาร์เมซานนิดนึงให้มันมีรสนะคะเค็มๆ
โอเคเดี๋ยวพักแป้งแป๊บนึงนะคะประมาณ15นาทีแล้วเดี๋ยวเราเข้าเตาอบที่190องศาค่ะเป็นเวลา15หรือ20นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากอบที่อุณหภูมิ190เป็นเวลา 15-20 นาทีค่ะพิซซ่าบอมของเราพร้อมที่จะเอาไปเสิร์ฟเรียบร้อยค่ะเรามาดูไส้ข้างในกันนะคะโอ้มีความคริสปี้น่าทานมากเลยค่ะติดตามสูตรได้จาก foodpower.tv นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ